รู้หรือไม่ว่าชีต้าไม่ได้วิ่งเร็วที่สุดในโลกเสมอไปตอนเด็กๆพวกมันต้องซ่อนตัวเก่งมากเพราะสิงโตเสือดาวไฮยีน่าจ้องจะงาบลูกชีต้าอยู่ตลอดเวลาโหดร้ายไปไหมเนี่ยใช่ครับอัตราการรอดชีวิตของลูกชีต้าต่ำเตี้ยเรียดินเลยทีเดียวนอกจากความเร็วที่เป็นเลิศแล้วชีต้ายังมีอาวุธลับอีกอย่างนั่นคือรอยน้ำตารอยสีดำที่พาดผ่านดวงตาช่วยลดแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้พวกมันมองเห็นเหยื่อได้ชัดเจนขึ้นเหมือนนักกีฬาใส่แว่นกันแดดเลยครับแล้วรู้ไหมว่าชีต้าร้องแบบไหนไม่ใช่เสียงคำรามดุดดันเหมือนสิงโตแต่เป็นเสียงเจี๊ยกเจี๊ยกคล้ายนกร้องฟังดูไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะสรุปแล้วชีต้าไม่ได้มีดีแค่ความเร็วแต่ยังมีความสามารถในการเอาตัวรอดและเสียงร้องที่น่ารักน่าเอ็นดูใครว่านักล่าต้องน่ากลัวเสมอไปชีต้านี่แหละข้อพิสูจน์